มะลิวันนี้มีแขกเช็คอินกี่คนลูกมะลิวันนี้มีแขกเช็คอินกี่คนลูกวันนี้มี4 กลุ่มค่ะพ่อ จองผ่านออนไลน์หมดเลย วันนี้มี4 กลุ่มค่ะพ่อ จองผ่านออนไลน์หมดเลย เดี๋ยวพ่อจะไปล้างรถเตรียมพานักท่องเที่ยวไปทัวร์ เดี๋ยวพ่อจะไปล้างรถเตรียมพานักท่องเที่ยวไปทัวร์ แม่เตรียมอาหารเช้าเสร็จแล้วนะ มีข้าวต้มกับกาแฟสด แม่เตรียมอาหารเช้าเสร็จแล้วนะ มีข้าวต้มกับกาแฟสด ห้องเบอร์3กับเบอร์4ทำความสะอาดเสร็จหรือยังคะแม่ ห้องเบอร์3กับเบอร์4ทำความสะอาดเสร็จหรือยังคะแม่ เสร็จแล้วจ้ะ แม่เพิ่งเปลี่ยนผ้าห่มกับผ้าเช็ดตัวใหม่ เสร็จแล้วจ้ะ แม่เพิ่งเปลี่ยนผ้าห่มกับผ้าเช็ดตัวใหม่ วันนี้อากาศที่ปลายดีมากเลยนะหมอกจางๆวันนี้อากาศที่ปลายดีมากเลยนะหมอกจางๆ ใช่ค่ะ เหมาะกับการไปจุดชมวิวหยุนไหลมาก ใช่ค่ะ เหมาะกับการไปจุดชมวิวหยุนไหลมาก เดี๋ยวแม่ไปดูในสวนก่อนนะ จะไปเก็บดอกไม้มาจัดแจกัน เดี๋ยวแม่ไปดูในสวนก่อนนะ จะไปเก็บดอกไม้มาจัดแจกัน ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเตรียมเอกสารรอแขกที่หน้าเคาน์เตอร์ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเตรียมเอกสารรอแขกที่หน้าเคาน์เตอร์ สวัสดีครับผมจองห้องพักไว้ชื่ออเล็กซ์ครับสวัสดีครับผมจองห้องพักไว้ชื่ออเล็กซ์ครับสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอหนังสือเดินทางด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอหนังสือเดินทางด้วยค่ะ นี่ครับห้องของผมอยู่ติดแม่น้ำไหมครับนี่ครับห้องของผมอยู่ติดแม่น้ำไหมครับใช่ค่ะ เป็นห้องริมน้ำวิวสวยมากค่ะ ใช่ค่ะ เป็นห้องริมน้ำวิวสวยมากค่ะ เยี่ยมเลยผมเดินทางมาจากเชียงใหม่เหนื่อยมากเยี่ยมเลยผมเดินทางมาจากเชียงใหม่เหนื่อยมาก นั่งพักก่อนนะคะ ดื่มน้ำสมุนไพรเย็นๆก่อนค่ะ นั่งพักก่อนนะคะ ดื่มน้ำสมุนไพรเย็นๆก่อนค่ะ ขอบคุณครับที่นี่สงบมากเลยขอบคุณครับที่นี่สงบมากเลย นี่คือกุญแจห้องค่ะ เดี๋ยวพ่อจะช่วยยกกระเป๋าไปส่ง นี่คือกุญแจห้องค่ะ เดี๋ยวพ่อจะช่วยยกกระเป๋าไปส่ง สวัสดีค่ะ กลิ่นกาแฟหอมจังเลย สวัสดีค่ะ กลิ่นกาแฟหอมจังเลย สวัสดีค่ะ รับกาแฟอะไรดีคะ สวัสดีค่ะ รับกาแฟอะไรดีคะขอลาเต้ร้อนค่ะขอลาเต้ร้อนค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ข้าวต้มหมูนี้ใส่ขิงเยอะๆนะคะ ฉันชอบข้าวต้มหมูนี้ใส่ขิงเยอะๆนะคะ ฉันชอบ ได้เลยค่ะ แม่จัดให้พิเศษเลย ได้เลยค่ะ แม่จัดให้พิเศษเลย สวัสดีครับผมขอกาแฟดำแก้วหนึ่งครับสวัสดีครับผมขอกาแฟดำแก้วหนึ่งครับ ได้ค่ะ เอสเปรสโซ่หรืออเมริกาโน่ดีคะ ได้ค่ะ เอสเปรสโซ่หรืออเมริกาโน่ดีคะ อเมริกาโน่ครับแล้วก็ขอไข่กระทะด้วยครับอเมริกาโน่ครับแล้วก็ขอไข่กระทะด้วยครับได้ไหมค่ะ ไข่กระทะใส่หมูยอด้วยนะคะ ได้ไหมค่ะ ไข่กระทะใส่หมูยอด้วยนะคะ ดีเลยครับผมหิวมากเลยดีเลยครับผมหิวมากเลยอาหารที่นี่ดูน่าอร่อยมากเลยนะ อาหารที่นี่ดูน่าอร่อยมากเลยนะ ใช่ครับแล้วบรรยากาศก็ดีมากด้วยใช่ครับ
แล้วบรรยากาศก็ดีมากด้วย ผลไม้นี้ปลูกเองเหรอคะ ผลไม้นี้ปลูกเองเหรอคะ ใช่ค่ะมะละกอกับกล้วยจากสวนหลังบ้านเราเอง ใช่ค่ะมะละกอกับกล้วยจากสวนหลังบ้านเราเอง โอ้ ดีจังเลย สดมากแน่ๆ โอ้ ดีจังเลย สดมากแน่ๆ สดและหวานมากค่ะ ขอบคุณนะคะ สดและหวานมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ทานให้อิ่มนะจ๊ะ จะได้มีแรงไปเที่ยวต่อ ทานให้อิ่มนะจ๊ะ จะได้มีแรงไปเที่ยวต่อ วันนี้มีที่เที่ยวแนะนำไหมครับ วันนี้มีที่เที่ยวแนะนำไหมครับ มีค่ะ เดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวได้ ถ้าสนใจ มีค่ะ เดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวได้ ถ้าสนใจ Oh, that smells incredible. It really does. This is perfect. คุณมะลิคะ ในห้องน้ำไม่มีน้ำอุ่นค่ะ คุณมะลิคะ ในห้องน้ำไม่มีน้ำอุ่นค่ะ อ๋อ ต้องเปิดสวิตช์ข้างประตูก่อนค่ะ อ๋อ ต้องเปิดสวิตช์ข้างประตูก่อนค่ะ ลองเปิดแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ร้อน ลองเปิดแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ร้อน ขอโทษนะคะ เดี๋ยวหนูไปเช็คให้ตอนนี้เลยค่ะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวหนูไปเช็คให้ตอนนี้เลยค่ะ อ๋อ ปลั๊กหลวมนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ใช้ได้แล้ว อ๋อ ปลั๊กหลวมนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ใช้ได้แล้ว ขอบคุณมากค่ะ แล้วมีร้านซักผ้าแถวนี้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วมีร้านซักผ้าแถวนี้ไหมคะ ส่งที่นี่ได้เลยค่ะ กิโลละ40 บาท ส่งที่นี่ได้เลยค่ะ กิโลละ40 บาท ดีจังเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเดินหา ดีจังเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเดินหา ต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกหนูได้ตลอดนะคะ ต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกหนูได้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณบริการดีมาก ขอบคุณค่ะ คุณบริการดีมาก Living in Pei is just so peaceful. The mountains, the slow life, it's different from anywhere else. วันนี้พวกคุณมีแผนไปเที่ยวไหนกันหรือยัง วันนี้พวกคุณมีแผนไปเที่ยวไหนกันหรือยัง ยังไม่มีเลยครับ มีที่ไหนแนะนำไหม ยังไม่มีเลยครับ มีที่ไหนแนะนำไหม ผมแนะนำไปสะพานประวัติศาสตร์ท่าป่าย และหมู่บ้านสันติชน ผมแนะนำไปสะพานประวัติศาสตร์ท่าป่าย และหมู่บ้านสันติชน ทางไปไกลไหมครับ ขับมอเตอร์ไซค์อันตรายไหม ทางไปไกลไหมครับ ขับมอเตอร์ไซค์อันตรายไหม ทางโค้งเยอะครับ ถ้าไม่ชิน ผมขับรถ SUV พาไปได้ ทางโค้งเยอะครับ ถ้าไม่ชิน ผมขับรถ SUV พาไปได้ ไปหลายที่คิดราคายังไงครับ ไปหลายที่คิดราคายังไงครับ เหมาทั้งวันคิดราคาพิเศษ 1,500 บาทครับ เหมาทั้งวันคิดราคาพิเศษ 1,500 บาทครับ รวมค่าน้ำมันหรือยังคะ รวมค่าน้ำมันหรือยังคะ รวมหมดแล้วครับ ผมเป็นไกด์ให้ด้วย รวมหมดแล้วครับ ผมเป็นไกด์ให้ด้วย ตกลงครับงั้นเราไปตอน 10 โมงนะ ตกลงครับงั้นเราไปตอน 10 โมงนะ ถึงแล้วครับ นี่คือหมู่บ้านสันติชน ถึงแล้วครับ นี่คือหมู่บ้านสันติชน สวยมากมันอยู่ในประเทศจีนเลย สวยมากมันอยู่ในประเทศจีนเลย ใช่ครับ เป็นหมู่บ้านชาวไทย เชื้อสายจีน ใช่ครับ เป็นหมู่บ้านชาวไทย เชื้อสายจีน เราเช่าชุดจีนใส่ถ่ายรูปได้ไหมคะ เราเช่าชุดจีนใส่ถ่ายรูปได้ไหมคะ ได้ครับ
ร้านตรงนั้นมีชุดให้เช่า ได้ครับ ร้านตรงนั้นมีชุดให้เช่า คุณสมชายช่วยถ่ายรูปให้เราหน่อยได้ไหมครับ คุณสมชายช่วยถ่ายรูปให้เราหน่อยได้ไหมครับ ยินดีครับ 1 2 3 ยิ้มครับ ยินดีครับ 1 2 3 ยิ้มครับ สวยมากค่ะ ขอบคุณที่พามานะคะ สวยมากค่ะ ขอบคุณที่พามานะคะ ต่อไปเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ดอยกิ่วลมนะครับ ต่อไปเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ดอยกิ่วลมนะครับ เยี่ยมไปเลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ เที่ยวสนุกไหมคะวันนี้ เที่ยวสนุกไหมคะวันนี้ สนุกมากครับ พ่อของคุณเป็นไกด์ที่เก่งมาก สนุกมากครับ พ่อของคุณเป็นไกด์ที่เก่งมาก คืนนี้อย่าลืมไปเดินถนนคนเดินป่ายนะคะ คืนนี้อย่าลืมไปเดินถนนคนเดินป่ายนะคะ อยู่ไกลจากที่นี่ไหมคะ อยู่ไกลจากที่นี่ไหมคะ เดินไปแค่5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เดินไปแค่5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ มีของกินอร่อยๆแนะนำไหมคะ มีของกินอร่อยๆแนะนำไหมคะ ต้องลองข้าวปลูกงากับหม่าล่าค่ะ ต้องลองข้าวปลูกงากับหม่าล่าค่ะ ผมอยากซื้อเสื้อยืดปลายกลับไปเป็นของฝาก ผมอยากซื้อเสื้อยืดปลายกลับไปเป็นของฝาก มีเยอะเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพง มีเยอะเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพง ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ คุณเมลี่ครับ ผมจะเช็คเอาท์ครับ คุณเมลี่ครับ ผมจะเช็คเอาท์ครับ ได้ค่ะ ทั้งหมด2 คืน รวมค่าซักผ้าเลยนะคะ ได้ค่ะ ทั้งหมด2 คืน รวมค่าซักผ้าเลยนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งหมด 2,080 บาทค่ะ ทั้งหมด 2,080 บาทค่ะ นี่ครับไม่ต้องทอนนะครับ นี่ครับไม่ต้องทอนนะครับ ขอบคุณมากค่ะ ชอบเมืองปายไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ชอบเมืองปายไหมคะ ชอบมากค่ะ ถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีก ชอบมากค่ะ ถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีก แม่ทำขนมเทียนมาฝาก เอาไว้ทานระหว่างทางนะ แม่ทำขนมเทียนมาฝาก เอาไว้ทานระหว่างทางนะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ใจดีจังเลย ขอบคุณค่ะคุณแม่ ใจดีจังเลย เดี๋ยวผมไปส่งที่สถานีขนส่งนะครับ เดี๋ยวผมไปส่งที่สถานีขนส่งนะครับ Thank you. Thank you so much. Thank you. เหนื่อยไหมวันนี้ บัวมะลิ เหนื่อยไหมวันนี้ บัวมะลิ เหนื่อยแต่มีความสุข แขกชมว่าอาหารอร่อย เหนื่อยแต่มีความสุข แขกชมว่าอาหารอร่อย แขกให้คะแนนรีวิวเรา5 ดาวในเว็บด้วยนะคะ แขกให้คะแนนรีวิวเรา5 ดาวในเว็บด้วยนะคะ ดีมากเลย ธุรกิจเราจะได้โตขึ้น ดีมากเลย ธุรกิจเราจะได้โตขึ้น พรุ่งนี้เราต้องเตรียมของเพิ่มไหม พรุ่งนี้เราต้องเตรียมของเพิ่มไหม ต้องสั่งเมล็ดกาแฟเพิ่มค่ะ มีแขกจองมาอีก3 กลุ่ม ต้องสั่งเมล็ดกาแฟเพิ่มค่ะ มีแขกจองมาอีก3 กลุ่ม เดี๋ยวพ่อไปตลาดเช้าพรุ่งนี้เอง เดี๋ยวพ่อไปตลาดเช้าพรุ่งนี้เอง ฝากซื้อไข่ไก่กับผักสดด้วยนะพ่อ
ฝากซื้อไข่ไก่กับผักสดด้วยนะพ่อ หนูจะเช็คอีเมลการจองต่ออีกนิดค่ะ หนูจะเช็คอีเมลการจองต่ออีกนิดค่ะ อย่าทำงานดึกมากนะลูก พักผ่อนบ้าง อย่าทำงานดึกมากนะลูก พักผ่อนบ้าง Then come from Vather. I a planning grade planis is but new to skimber, and got wits oatly of the jessid is polymis. So it's 3 lap rake on. อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะ อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะ ปลายปอนกลางคืนเงียบสงบดีจัง ปลายปอนกลางคืนเงียบสงบดีจัง ได้ยินเสียงน้ำไหลในแม่น้ำไหม ได้ยินเสียงน้ำไหลในแม่น้ำไหม ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากเลย ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากเลย มะลิภูมิใจในโฮมสเตย์ของเราค่ะ มะลิภูมิใจในโฮมสเตย์ของเราค่ะ ไปนอนกันเถอะ พรุ่งนี้มีงานรออยู่ ไปนอนกันเถอะ พรุ่งนี้มีงานรออยู่ ฝันดีค่ะพ่อ ฝันดีค่ะแม่ ฝันดีค่ะพ่อ ฝันดีค่ะแม่ This is perfect.